เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราสามารถสร้างปืนไฟใช้เองที่บ้านได้ไหมสวัสดีครับบล็อกเกติครับที่ผ่านมาเราก็เคยคอลแลบกับยูทูบเบอร์ใช่ไหมก็จะเป็น Point of View อะตอมปกรณ์อะไรอย่างงี้เราก็คอลแลบกับยูทูบเบอร์หลายคนแต่เราไม่เคยคอลแลบกับแบรนด์มาก่อนคือแว่นออฟตันรุ่นใหม่เนี่ยที่เขาจะอยากทำคลิปคอลแลบกับเราอ่ะเขาอยากจะสื่อสารว่าแว่นตารุ่นใหม่ของเขาเนี่ยมันทนความร้อนได้สูงมากนะเขาอยากจะทำซีนทดลองว่าปืนไฟเนี่ยมันยิงแว่นตาเขาอ่ะแล้วมันทนความร้อนได้ไหมติดตรงที่ว่าออฟตันเขาเป็นบริษัทแว่นเขาทำปืนไฟไม่เป็นแล้วเขาก็คิดว่าบล็อกเกติน่าจะทำเป็นบล็อกเกติก็คิดว่าบล็อกเกติน่าจะทำเป็นแต่ความเป็นจริงคือบล็อกเกติไม่เคยทำขั้นแรกสุดเลยผมก็ไม่รู้หรอกว่าปืนไฟมันทำยังไงเว้ยผมก็เลยไปกับเพนนี่แหละเราไปฮาร์ดแวร์เฮาส์กันเราก็ได้เจอกับไอสิ่งนี้คืออะไรวะเนี่ยชุดหัวเผาแก๊ส LPG จริงๆมันแถมสายเส้นนี้มาด้วยนะแต่ว่ามันจะได้ไหมหรือมันใหญ่ไปมันผิดไซส์อะสายที่มันให้มามันเอาไว้ต่อกับถังแก๊สใหญ่แบบใหญ่เลยอะถ้าเราจะทำปืนแบบนั้นนะมันต้องเอามาห้อยหลังแต่ว่าผมมองว่าอันนั้นนะมันไม่ practical ผมอยากจะสร้างปืนไฟที่มันใช้ได้จริงเลยเว้ยถ้างั้นถังแก๊สมันจะต้องเบากว่านี้แต่การที่จะใช้กระป๋องแก๊สนี้ได้เนี่ยมันต้องมีไอ้วาล์วเนี้ยที่มันเปลี่ยนจากถังแก๊สเนี่ยเข้ามาในสายแก๊สมันได้พอเราได้วาล์วมาปุ๊บเราก็ลองประกอบทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ลองยิงไฟกันดูเพื่อเป็นการ proof of concept ว่าอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเหมาะกับการเป็นปืนไฟได้นะโอเคอัดละโอ้โห Proof of concept ใช้ได้โอเคออกแบบต่อได้แล้วโอเคมันยิงได้นะแต่มันไม่สะดวกมือนึงต้องจับถังแก๊สมือนึงต้องจับหัวไฟมือนึงต้องเอาที่จุดไฟมาจุดเนี่ย3 มือละแต่มนุษย์มือมีแค่2 มือไงมันใช้ด้วยคนเดียวไม่ได้ถ้างั้นเราต้องมาเริ่มวาดแบบละทุกอย่างทั้งหมดมันเริ่มแรกมาจากรูปนี้ผมถามเพนว่าเพนเราจะสร้างปืนกันยังไงดีวะแต่เพนบอกว่ามันต้องมีที่จับข้างหลังเว้ยเราก็เลยวางถังแก๊สให้มันอยู่แองเกิลเดียวกับตัวจับแล้วเสร็จปุ๊บท่อเนี้ยคือถ้าเกิดเป็นปืนปกติเขาคงอาจจะทำท่อตรงมาเลยใช่ไหมแต่ด้วยความที่พอใช้คำว่าฮาร์ดแวร์ที่เราซื้ออ่ะมันเป็นฮาร์ดแวร์ทั่วไปเว้ยมันไม่ใช่แบบ Special Frame Tower Hardware เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เราซื้อของทั่วไปอ่ะแต่เราเอามาโมมันได้อันนี้ก็คืองอสุดเท่าที่มันควรจะงอแล้วงอมากกว่านี้คืออันตรายแล้วก็คนนี้มาช่วยจับฝั่งนี้คนนี้มาช่วยจับฝั่งนี้ผมยืนบนโต๊ะถ่ายเลยเอานี่แหละเป็นแม่แบบค่อยๆวาดออกมาจนได้มาเป็นอันนี้ก็คือพวกไส้ในของตัวนี้จากสเก็ตช์เมื่อกี้ผมก็ทำให้มันเป็น3 มิติมากขึ้นแต่อย่างแรกก่อนที่ผมจะออกแบบปืนอ่ะผมออกแบบพวกจุดเชื่อมต่อก่อนก็คือตัวจับตรงมือเนี่ยหรือว่าตัวล็อกแทงเนี่ยตัวเนี้ยมันสำคัญมันเลยทำให้ผมเนี่ยต้องวาดแบบแล้วปริ้นแค่ช่วงนี้ขึ้นมาก่อนเพื่อให้ make sure ว่าเฮ้ยมันใส่ได้นะพิมพ์อยู่หลายเวอร์ชันเหมือนกันนะกว่าที่มันจะเข้ากันพอดีเป๊ะๆพอมันเข้าพอดีเป๊ะๆปุ๊บผมก็เลยมั่นใจแล้วว่าโอเคตอนนี้จุดเชื่อมต่อมันได้ละผมก็จินตนาการต่อว่ารูปทรงอย่างเงี้ยมันจะเป็นปืนได้ยังไงวะพาร์ทแรกเลยนะครับขอเริ่มจากตรงกลางก่อนแล้วกันตัวนี้เป็นตัวที่จะทำให้ถังแก๊สเนี่ยกลายเป็นแมกกาซีนของปืนชิ้นนี้มันก็จะครอบทั้งหมดของแท้งแล้วผมก็ทำ2 ชิ้นล่างและบนเป็นประกบกันเป็นเหมือนแซนด์วิชชิ้นต่อมาที่ผมออกแบบก็คือตรงนี้คือตรงที่จับตรงข้างหน้าตอนแรกผมออกแบบแค่นี้นะเวอร์ชันแรกๆอ่ะมันมีแค่ข้างหน้านี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีซัพพอร์ตว่ะอยากให้มันซัพพอร์ตกับทั้งหมดให้มันแข็งอ่ะผมก็เลยเพิ่มไอโซนเบรสนี่มาไอโซนแท่งนี้มาเพื่อให้มันไปเกาะกับชิ้นอะไรสักอย่างที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับแล้วเสร็จปุ๊บก็ได้ตรงนี้ปุ๊บอยากให้มันมีที่จับที่มันสบายกว่านี้ก็เลยเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งข้างหลังมานะครับก็เลยจะกลายเป็นว่ามีที่จับ3 จุดตรงนี้ที่ผมเล่าอันเนี้ยผมเล่ามันเหมือนง่ายจริงๆตอนผมออกแบบมันไม่ได้ง่ายแบบนี้นะตอนที่ผมออกแบบอะตอนแรกมันจะเป็นโครงเฉยๆเลยแล้วก็ค่อยๆขยับชิ้นนี้ให้เล็กขึ้นใหญ่หน่อยค่อยๆแก้ไปช้ามากๆเลยกว่าที่มันจะมาได้เป็นดีไซน์ไฟนอลแบบนี้ทุกชิ้นในนี้ออกแบบมาเพื่อให้พิมพ์บนเครื่องพิมพ์ผมได้ทุกชิ้นเลยมันถูกออกแบบมาสำหรับ manufacturing process นี้เลยตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันติดกันยังไงวะมันเชื่อมกันยังไงวะผมก็เลยนึกถึงแบบแล้วเวลาต่อไม้เขาต่อกันยังไงวะแต่ละชิ้นนะครับมันก็จะมีลิ่มของตัวเองอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวเมียฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวผู้ซึ่งแต่ละลิ่มเนี้ยทุกลิ่มอ่ะจะมีสกรูแล้วตัวลิ่มเนี้ยแม่งแบบพอดีเป๊ะๆเลยเว้ยทั้งในส่วนของการต่อชิ้นนี้ไปชิ้นนี้และในการเชื่อมระหว่างชิ้นบนมากลางล่างสุดท้ายก็คือจะบอกว่ามันก็ออกมาเป็นอย่างนี้ได้แต่กว่าที่จะออกมาเป็นอย่างนี้ได้อ่ะผมพิมพ์ผิดมาประมาณแบบ30 ชั่วโมงได้อะไม่อยากใช้คำว่าพิมพ์ผิดแล้วกันใช้คำว่าลองผิดลองถูกกว่าที่มันจะออกมาสมบูรณ์แบบได้อะมันจะมีแบบ stupid mistake อะอย่างเงี้ยผมแบบอยู่ๆผมก็กดว้าวอะแล้วมันก็ริมแม่งยาวเกินอะอะไรอย่างเงี้ยทุกชิ้นมันมีบทเรียนของมันสุดท้ายแล้วคือทำเคสของไอ้ไส้ในอะยังไงก็ได้ให้มันออกมาเป็นปืนแล้วก็สวยแล้วก็ใช้งานได้จริงสุดท้ายก็ผมงมกับมันอยู่หลายอาทิตย์ครับจนได้ออกเป็นปืนอันนี้ครับ
นี่เป็นโปรเจกต์พิมพ์3มิติที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ทำมาเลยนะเนี่ยโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมบอกเลยว่าผมรับมาด้วยความที่มันแบบเกินความสามารถผมนะจริงๆผมไม่มีความสามารถในการทำพวกนี้นะสกิลผมยังไม่ถึงแต่ว่าผมมั่นใจว่าถ้าผมรับอันนี้มาทำผมอาจจะสกิลถึงโปรเจกต์นี้ก็ได้มีฟังก์ชันหนึ่งที่ผมอยากใส่มันเข้าไปนะ Auto Ignition ผมแกะไฟแช็กอะไรออกมาทำแล้วด้วยแต่ว่าผมทำไม่สำเร็จมันต้องมีความรู้เรื่องไฟฟ้ากับไฟที่มันผสมผสานกันอีกซึ่งอันนั้นผมยังไม่ถึงเราต้องสามารถที่จะยิงไฟฟ้าเข้าไปตรงปลายเพื่อให้มันเกิดสปาร์คแล้วก็ติดไฟได้โดยที่ผมไม่ต้องมาชิ้งข้างหน้าตอนแรกผมดีไซน์ไว้ในหัวเลยว่าตรงมือจับเนี่ยมันจะมีปุ่มหนึ่งพอเปิดแก๊สปุ๊บกดนี่แก๊กก็คิดว่าถ้าเกิดพัฒนาในอนาคตก็คงทำ Auto Ignition ครับก็สำหรับใครที่สงสัยว่าแล้วผมจะทำปืนไฟทำไมวะแว่นกรองแสง Optus Spitfire วัสดุทนไฟเบาหวิวไม่เป็นสิวงอได้บานพับไรส์กูสวมขาหลวมไม่รู้จักเลนทุบไม่หักรักสบายตาสเปคจะให้มาหลักหมื่นแต่จะฝืนขายหลักพันโค้ดบุกติลด100ครับ อันนี้คือเบื้องหลังครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันหน้ากองถ่ายครับตอนนี้เราอยู่ที่ฟุตตี้มาร์เก็ตครับทุกคนอย่างแรกเลยก็ขอขอบคุณฟุตตี้มาร์เก็ตนะครับที่ให้เรามาใช้สถานที่ถ่ายทำในวันนี้เราก็มายืมสถานที่ในส่วนของลานกว้างเราก็จะใช้พื้นที่นี้เป็นเซตติ้งของเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ปืนผมมีการอัปเกรดพร็อพเพิ่มขึ้นแล้วหางแก๊สมันไม่ใช่สีส้มเหมือนปกติแล้วคือเรามีการปิดให้มันสีดำนี่คือปืนสีบล็อกกิรตินะขาวดำเห็นปะโคตรดีภาพในกล้องสวยมากอะกล้องเนี้ย ซีนเมื่อกี้เป็นไงฮะ ขณะนี้เวลา 3:02 นาทีขอประกาศว่า ปิดกล้อง ถอดชุดนี้ไม่เอาแล้วร้อน โอ้ร้อนจริงอะร้อนจริงอะเอาตาที่โดนเผาไปก่อนนะ เป็นไงให้เขาจับหน่อย ดูดิงอได้ไหม ปิดเปิดได้อยู่นะ เฮ้ย นี่ โอ้นี่เผานานมากเลยเนี่ย ใช่ปิดเปิดได้ อ่า จะดูไอ้แว่นเหล็กยี่ห้ออื่น อ่า อย่าพูดถึงเปิดเลย ไม่ได้แล้วขามันเหลือข้างเดียวแล้วอ่ะจะเปิดยังไง แล้วแล้วอีกอันหนึ่งอันนี้ โอ้ โอ้โหโอ้โห เละ เละคลิปนี้นะครับก็ขอสรุปว่าแว่นออฟตัสนะครับทนไฟได้จริงนะครับเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับนาวยูโนแล้วคุณก็สามารถไปซื้อแว่นออฟตัสได้แล้วนะฮะโค้ดบล็อกกิรติครับ เฮ้ย เฮ้ย